อยากลองทำงานด้าน 3D Print อยากลองใช้ Bamboo Studio แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้อาจมีคำตอบให้คุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ เป็น CG Artist ทำงานด้าน 3D Animation แล้วก็ Visual Effects ค่ะ แต่ว่าก็ชอบ Hobby ด้าน 3D Print ค่ะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาใช้งานโปรแกรม Bamboo Studio แบบเบื้องต้นนะคะ แบบจับมือทำเริ่มตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่การสร้างโมเดลที่อยู่ข้างในโปรแกรม Bamboo Studio เลยค่ะ แล้วก็ปาล์มจะทำพวงกุญแจนะคะ เป็นลายแบบนี้ อะไรที่เป็นง่ายๆที่มีตัวหนังสือแล้วก็มีเป็นวัตถุแบบนี้นะคะอันนี้ปาล์มสร้างในโปรแกรม Bamboo Studio อย่างเดียวเลยนะคะไม่ได้ทำในโปรแกรมนอกเราจะมาทำไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะใครที่สนใจงานด้าน 3D Print และก็การใช้งาน Bamboo Studio นะคะฝากกดติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะสำหรับโปรแกรม Bamboo Studio นะคะเราสามารถดาวน์โหลดได้นะคะด้วยการเข้าไปที่ Bamboo Studio Download มันก็จะมาที่ลิงก์แรกเลยนะคะอันนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Windows แล้วก็ Mac นะคะใครที่ใช้เครื่องแบบไหนก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะมันก็จะให้เราคลิกที่ล็อกอินหรือว่า Register นะคะถ้าหากว่าใครยังไม่มีบัญชีเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ที่นี่นะคะแต่ว่าปาล์มจะเข้าไปล็อกอินอีเมลของปาล์มที่ทำไว้กับ Google นะคะมันก็จะมีป๊อปอัพมาถามนะคะว่าจะให้เราซิงค์ค่าเลยไหมนะคะปาล์มก็กด yes นะคะพอเราเปิดโปรแกรมมานะคะเราจะเห็นว่ามันมีแท็บข้างบนนะคะมีอยู่6แท็บด้วยกันมี Home นะคะ Prepare Preview Device Project แล้วก็ Calibration ส่วนด้านข้างๆนะคะก็จะเป็นชื่อที่ Account ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะมี Library แล้วก็มีโปรแกรมแล้วก็มีโปรเจกต์ที่เพิ่งเปิดไปนะแล้วก็แท็บที่3ก็จะเป็นออนไลน์โมเดลนะคะซึ่งเราสามารถ Search ได้ในนี้เลยนะคะหรือใครจะเข้าที่ www.makerworld ได้เหมือนกันถ้าหากว่าจะไปหาโหลดโมเดลนะคะแท็บที่4ก็จะเป็น Maker Lab นะคะซึ่งในนี้เราสามารถที่จะทำโมเดลก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ AI ในการช่วยสร้างโมเดลก็ได้โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่แท็บแรกกันนะก็คือแท็บ Prepare นะคะกดเข้าไปที่หน้า Prepare นะคะจะมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะก็คือแท็บข้างบนนี้นะปาล์มจะเรียกว่าเป็นเมนูบาร์แล้วกันนะคะตรงนี้จะเรียกว่า Tool Bar แล้วกันนะคะเป็นแท็บเครื่องมือใช้งานต่างๆแท็บด้านซ้ายเนี่ยเป็นการตั้งค่าค่ะอันดับแรกคืออยากแนะนำให้ทุกคนซิงค์เครื่องปริ้นให้ตรงกันค่ะก็คือกดเข้าไปที่ตัวรูปเฟืองนะคะในนี้เนี่ยก็จะถามว่าเราใช้เครื่องปริ้นรุ่นอะไรนะคะของปาล์มก็คือใช้แค่ A1 นะปาล์มก็เลยเลือกแค่ A1 อันเดียวเลยนะคะก็กดคอนเฟิร์มไปอันที่2ก็จะเป็นเพลทที่เราใช้ค่ะตัว default ที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นตัวแผ่นสีทองใช่ไหมคะจะชื่อว่า texture PEI plate ตรงนี้ก็จะเป็นว่าเราใช้หัวพิมพ์ขนาดเท่าไหร่นะคะปาล์มใช้ 0.4 นะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ Sync Info เดี๋ยวปาล์มกดก่อนนะคะอันนี้บอกว่า printer not connect นะคะให้ go to device page ไปดู device page ก่อนโอเคเราเปิดเครื่องอยู่นะคะกด Sync 1 รอบค่ะแล้วโปรแกรมก็จะถามว่าให้เราซิงค์ฟิลาเมนต์เลยไหมนะคะปาล์มก็จะกดไปเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันโชว์ฟิลาเมนต์ default นะคะตอนนี้เครื่องปาล์มเนี่ยต่อไว้4อันแล้วก็อันที่5เนี่ยเป็น history ที่ค้างไว้นะคะก็ ignore มันไปก่อนก็คือตอนนี้ทุกอย่างเครื่องปริ้นมันซิงค์กันกับตัวซอฟต์แวร์แล้วค่ะเลื่อนมาข้างล่างนะคะตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆในการปริ้นค่ะจะมี global คือการปริ้นโดยรวมนะคะการปรับความแข็งแรงของการพิมพ์ค่ะการปรับของความหนาของตัวผนังนะคะหรือว่าลายต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยค่ะมีสปีดมีซัพพอร์ตนะเดี๋ยวเราจะมาใช้งานกันส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นแท็บเครื่องมือในการทำงานนะคะเราสามารถที่จะโหลดโมเดลเข้ามาจากการกดปุ่มนี้ได้ค่ะการ import โมเดลเข้ามานะคะก็จะรองรับไฟล์ .3mf นะคะ stl oltp เนี่ยค่ะตามลิสต์นี้เลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยปาล์มยังไม่มีโมเดลอะไรนะก็เลย
จะปิดไปก่อนปุ่มที่2นะคะก็คือการ add plate ค่ะ add plate เนี่ยก็จะเป็นการที่เราสามารถเพิ่ม plate ได้นะคะใน1ไฟล์งานนะคะเราสามารถมี plate ได้เยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้แล้วนะคะเราก็แค่กดนี่เลยคลิกขวา delete plate นะคะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือ1 plate ค่ะเดี๋ยวเราลองสร้างตัว object พื้นฐานกันนะคะวิธีสร้างนะคะก็คือคลิกขวาค่ะเลือกมาที่ add primitive นะคะเราสามารถ add ตัว cube cylinder ได้นะคะก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะทรงกระบอกทรงกลมตามค่านี้เลยนะคะปั๊ม add ตรงนี้เลยการควบคุมของโปรแกรมนะคะเราจะใช้เมาส์ซ้ายนะคะกดค้างไว้ที่จอแล้วก็เลื่อนนะคะมันจะเป็นการหมุนถ้าอยากซูมก็คือ scroll เมาส์กลางค่ะถ้าอยากแพนนะคะก็คือกดเมาส์กลางแล้วก็ขยับได้เลยค่ะมันก็จะควบคุมประมาณนี้นะคะก็ตอนแรกก็จะงงนิดนึงค่ะว่ามันไม่ไปตามใจนะคะไม่ไปตามมือก็เดี๋ยวใช้ไปสักพักก็จะชินเองค่ะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม orientation นะคะถ้าหากว่าวัตถุมันไม่ติดพื้นนะคะเราสามารถกดปุ่มนี้ได้นะคะมันก็จะติดพื้นเลยนะคะแต่พอดีว่าสี่เหลี่ยมเนี้ยฐานมันติดพื้นอยู่แล้วนะคะมันก็เลยไม่ได้แตกต่างอะไรอันถัดมานะคะก็คือการเรียง layout ในเพลทค่ะเดี๋ยวปั๊มลองสร้างของมาเยอะๆนะคะเป็นหลายทรงเลยทีเดียวมีทรงกระบอกโดนัทนะคะปั๊มกดปุ่ม layout ปุ๊บเนี่ยกด arrange ปุ๊บมันก็จะมาเรียงแบบเท่าๆกันให้เราแต่บางครั้งมันจะชิดเกินไปค่ะเราก็กด spacing สักลองดูนะคะสัก1ได้ไหมเล็กน้อยเกินไปนะคะสัก10แล้วกันนะคะเนี่ยมันก็จะห่างเป็นระยะห่างที่เท่าๆกันนะคะส่วนอันที่5นะคะตรงนี้คือการตั้ง height layer ค่ะอันนี้ปั๊มยังไม่เคยเล่นอย่างจริงจังนะคะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมเล่นปุ่มนี้แล้วก็รบกวนเม้นบอกกันหน่อยนะคะอันถัดมานะคะตรงโหมดที่2ตรงนี้คือโหมดของการทำงานค่ะเวลาเราไปคลิก Object ในนี้นะคะวัตถุใดๆเนี่ยเวลาเราอยากเลื่อนนะคะบางทีมันเลื่อนได้ไม่ตรงใจค่ะว่าแบบไปซ้ายไปขวาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะใช้เครื่องมือนี้นะคะที่เรียกว่า move นะคะหรือว่ากดคีย์ลัดตัว M นะคะเราก็จะได้แกนลูกศรมา3แกนด้วยกันในนี้นะคะจะสอดคล้องกับกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านมุมซ้ายล่างนะคะก็คือด้านหน้าก็คือด้านนี้นะคะด้านฟรอนต์เนาะด้านท็อปก็คือด้านนี้นะคะด้านบนตรงนี้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กันว่าโอเคเวลาเราใส่เพจเครื่องปริ้นนะคะตรงนี้ก็คือด้านหน้าใช่ไหมคะตรงนี้ก็คือด้านหลังเวลาเราขยับนะคะถ้าเรากดที่เส้นประนะคะมันจะไม่ขยับค่ะทุกคนมันจะไปหมุนกล้องแทนนะคะเหมือนกับลูกศรเนี่ยไม่แอคทีฟค่ะเราเลยต้องไปกดตรงหัวลูกศรนะคะมันถึงจะขยับตามแกน x y z นะคะเราก็สามารถปรับขึ้นลงได้แต่ตรงนี้ที่เราไม่สามารถที่จะให้มันค้างอยู่บนอากาศได้นะคะเพราะว่าซอฟต์แวร์มันจะดีเทคว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใต้ถ้าเราอยากให้มันอยู่ข้างบนนะคะสมมุติปามอยากให้มันอยู่บนกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะปามลองสร้างมาอีกอันหนึ่งนะคะเป็น add นะคะถ้าเราเลือก add primitive เฉยๆเนี่ยมันจะไม่มาค่ะเราต้องเข้าไปที่ object นะคะแล้วก็กดว่าโอเคอยากให้อยู่ที่กล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะชื่อ cube คลิกขวานะคะแล้วก็กด add part ค่ะมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุ cube นะคะปั๊มเอาตัวโคนเหมือนเดิมทีนี้ปั๊มลองเลื่อนนะคะให้มันมาอยู่ข้างบนขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะอันนี้ปั๊มมีฟิลาเมนต์เนาะปั๊มเลยอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะคะจะได้เห็นชัดๆทีนี้ปั๊มไปกดตรงนี้ใหม่เลื่อนมานะคะมันก็จะสามารถอยู่ข้างบนได้ค่ะอันนี้แหละคือวิธีที่เราอยาก add part นะคะมันจะกลายเป็นว่าวัตถุตรงนี้นะคะที่เราเลือกเนี่ยกล่องใหญ่เนี่ยมี2วัตถุด้วยกันค่ะก็คือ cube นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวโคนนะคะที่เป็นสีขาว
เวลาเราสั่งปริ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะติดกันแล้วก็มาด้วยกันค่ะทีนี้มาดูอันถัดไปนะคะคือการหมุนค่ะทุกคน rotation นะคะหรือว่า rotate นะคะเอาวัตถุชิ้นไหนดีเอาชิ้นนี้แล้วกันนะคะจะได้เห็นชัดๆในมุมไม่สามารถคลิกตรงนี้ได้ค่ะไอ้เส้นป่านะคะจะได้เป็นการเนี่ยหมุนวัตถุย้ายไปย้ายมานะคะหรือถ้าคลิกโดนเพลทเนี่ยก็จะเป็นการหมุนกล้องให้ทุกคนนะคะไปคลิกตรงนี้ค่ะเห็นปะที่มันเป็นตัวลูกศรเหมือนกันค่ะมันก็จะขึ้นมานะคะว่าเราอยากหมุนแกนไหนแกน x นะคะก็จะหมุนประมาณนี้หมุนล้อมรอบแกน x นะคะอย่างที่เห็นลูกศรในนี้นะคะแกน x จะเป็นเส้นสีแดงใช่ไหมคะมันจะหมุนแกนแบบนี้เลยแล้วก็จะดีเทคด้วยว่าตรงพื้นนะคะทีนี้มาดูแกนสีฟ้าก็หมุนแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเราแบบอยากกลับคืนไปเป็นค่า default ค่าเดิมนะคะเราก็กดปุ่มนี้นะคะปุ่มในตัวเหมือนตัว reset นะคะกดไปปุ๊บมันก็จะกลับมาค่าเดิมก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงค่าหมุนหรือถ้าใครอยากใส่เป็นตัวเลขนะคะก็ใส่ได้เช่นกันค่ะสมมุติปามขอ45องศานะคะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือการหมุนนะคะทีนี้มาดูอันถัดไปค่ะก็คือสเกลนะคะคือการเพิ่มขนาดหรือลดขนาดนั่นเองนะคะตรงนี้เราสามารถดึงได้เลยนะคะมันจะคิดเป็น Uniform Scale ให้เรานะคะถ้าหากว่าเราคลิกตรงนี้ไว้นะคะ Uniform Scale คืออะไรนะคะสมมุติปาล์มเลือกตรงนี้นะคะเป็น50มิลนะคะทุกๆอย่างเนี่ยก็จะไปด้วยกันเป็นสัดส่วนเดียวกันนะคะสัดส่วนตอนแรกมาเป็นยังไงนะคะเราสเกล Uniform Scale เข้าไปเนี่ยมันก็จะคิดแบบนั้นทีนี้ปาล์มลองเอาออกนะคะถ้าปาล์มปรับตรงนี้เหลือ20นะคะมันก็จะไปแค่แกนเดียวค่ะก็ต้องลองเช็คดีๆนะคะว่าเราอยากจะกด Uniform Scale ไหมเพื่อรักษาสัดส่วนนะคะหรือว่าเราจะปรับตามใจนะคะนี่ก็คือแกน Z นะคะสามารถปรับได้ทีนี้มาดู Layer on Face อันนี้บัมก็ยังไม่เคยเล่นนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ Layer on Face ก็คือดู Advanced นะคะข้ามไปก่อนนะคะเรายังไม่ได้เล่นค่ะอันนี้นะคะอันถัดมาคือการตัดค่ะทุกคนสมมุติเรามีโมเดลแล้วเราอยากตัดให้มันเป็นชิ้นส่วนนะคะสามารถกดตรงนี้ได้นะคะปั๊มกดปุ่มคัดขึ้นมาอันนี้ก่อนเรากดปุ่มนะคะเราก็ต้องไปเลือกก่อนว่าเราอยากจะตัดวัตถุไหนนะคะปั๊มตัดวัตถุตัวคิวบ์แล้วกันนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเส้นที่เราอยากตัดได้ค่ะสมมุติปั๊มตัดตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีให้เลือกว่าอยากได้โหมดไหนนะคะซึ่งปั๊มก็ใช้แต่โหมด Plana อย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ทีนี้ปั๊มก็จะ add connector นะคะเพื่อเวลาปริ้นมาแล้วเนี่ยจะให้ตัว2อันเนี้ยมันมาประกอบกันนะคะกด add connector เข้าไปนะคะตรงนี้ก็จะมีเลือกชนิดนะคะปั๊มก็เลือกเป็นแบบปลั๊กละกันกดเข้าไปปุ๊บนะคะก็จะมีสไตล์ให้เลือกนะคะว่าอยากได้สไตล์ไหนหรือว่าเชฟไหนนะคะปั๊มชอบเชฟhexagon นะคะแล้วก็ปรับความลึกเท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่นะคะลองดูประมาณนี้นะคะแล้วก็กดปุ่ม confirm connector ค่ะกดไปปุ๊บมันก็จะโชว์การตัดขึ้นมาค่ะกดปุ่ม perform cut เพื่อ confirm การตัดค่ะมันก็จะแยกออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้เลยนะคะก็คือจะมีตัวต่อให้แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะมีรูให้ค่ะซึ่งมันก็ปั๊มไปเลื่อนมันซึ่งมันก็จะตรงกันเลยนะคะประมาณนี้อันถัดมานะคะปั๊มก็ยังไม่เคยใช้นะคะจนมากระทั่งตัว Color Paint นะคะถ้าอยากทำสีอื่นนะคะปั๊มสามารถที่จะระบายสีตรงนี้ได้นะคะสมมุติปั๊มอยากให้หน้าตรงนี้เป็นสีแดงนะคะก็สามารถระบายตรงนี้ได้มันก็จะเอาฟิลาเมนต์สีแดงนี่แหละปิ้นลงตรงนี้นะคะปั๊มทาไปหมดเลยแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเราสไลด์ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงตัวถัดมานะคะคือการสร้างตัวอักษรค่ะเดี๋ยวบัมจะสร้าง text นะคะที่ต
ตรงกลางนะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายอันนี้นะคะไปไว้ด้านริมๆหน่อยนะคะดับเบิลคลิกนะคะเราสามารถที่จะพิมพ์ได้อย่างตอนนี้ปามใช้hello แล้วกันนะคะ hello TD Print เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะสมมุติปามเอานี้แล้วกันนะคะนี่จะตัวหนาหน่อยแล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มความหนาได้ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนฟิลาเมนต์นะคะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สีขาวนะคะเพิ่มความหนานะคะด้วยการเพิ่มตรงนี้ค่ะ thickness เอากี่มิลนะคะส่วนมากมันจะเป็นมิลลิเมตรเนาะสมมุติเอา5มิลนะคะแล้วก็ text gap ก็คือความห่างของตัวอักษรค่ะอันนี้ก็จะเป็นองศาของตัวอักษรค่ะซึ่งจริงๆอันเนี้ยปั๊มว่าเราสามารถโรเตทได้นะก็คือกดตรงนี้แล้วก็โรเตทได้เหมือนกันนะคะส่วนอันอื่นๆนะคะหลังจากนี้คือปาล์มยังไม่เคยใช้ค่ะก็เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนนะคะทุกคนเอาเท่านี้ก่อนนะคะสมมุติตอนนี้เราพึงพอใจที่จะปริ้นแบบนี้แล้วนะคะอันนี้คือหลากสีมากเราก็จะกดปุ่มนี้ค่ะ Slice Plate ค่ะเพื่อให้โปรแกรมคำนวณนะคะตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้า Prepare นะคะเมื่อเรากดปุ่ม Slice Plate ปุ๊บเนี่ยเราจะกลายไปเป็นอยู่หน้า Preview ค่ะก็คือการดูการจำลองของเครื่องพิมพ์นะคะว่ามันจะปริ้นยังไงในนี้ขึ้นเตือนนะคะว่าเนี่ยปริ้นPLA กับ PG เนี่ยมันจะ mix กันไม่ได้นะคะก็คือฟิลาเมนต์ตัวนี้ปั๊มเป็น PG นะคะเดี๋ยวปั๊มเปลี่ยนเป็น PLA ก่อนหลังจากกดปุ่มสไลด์แล้วนะคะคือเราไม่สามารถจะทำอะไรกับตัว Object ได้เลยอันนี้ก็คือเป็นธรรมดานะคะเมื่อเราอยู่หน้า Preview มันจะเอาไว้แค่ Preview การทำงานของเครื่องปริ้นค่ะทีนี้ปั๊มกลับมาหน้า Prepare นะคะขอเปลี่ยนฟิลาเมนต์อันนี้ก่อนให้เป็น PLA ธรรมดานะคะก็เอาสีแดงแล้วกันนะคะกด Slide Plate อีกทีค่ะมันก็จะอัปเดต Material นั้นนะคะในนี้นะคะหน้าต่างเนี้ยแสดงการเคลื่อนที่ของเครื่องปริ้นนะคะด้านขวาสุดนะคะก็จะเป็นผลที่บอกว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ใช้ฟิลาเมนต์เท่าไหร่นะคะรวมถึงบอกการเปลี่ยนฟิลาเมนต์ด้วยค่ะอันเนี้ยดูเหมือนจะง่ายๆใช่ไหมคะแต่มันเปลี่ยนตั้ง209ครั้งเลยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรมุมขวานะคะก็จะเป็นรีซอสของการสไลด์ค่ะซึ่งจะบอกการใช้ฟิลาเมนต์ทั้งหมดนะคะว่าอย่างฟิลาเมนต์อันที่1สีดำเนี่ยใช้ 21.47 กรัมนะคะสีขาวใช้36นะคะสีแดงใช้57ในนี้ก็จะแบ่งกันว่าโมเดลเนี่ยใช้เท่านี้นะคะแต่ว่าการฟลัชหรือว่าการที่แบบปล่อยให้ฟิลาเมนต์อันเก่าออกเนี่ยใช้เท่านี้นะคะส่วนทาวเวอร์ก็คือตัวที่อยู่ข้างบนสุดอันนี้เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาเองนะคะถ้าหากว่าเราปริ้นหลายสีก็อย่าตกใจเพราะว่ามันจะเป็นการเคลียร์เครื่องปริ้นเคลียร์หัวปริ้นก่อนให้มันสมูทนะคะก่อนที่จะมาพิมพ์งานจริงรวมทั้งหมดเนี่ยทุกๆฟิลาเมนต์ทุกๆโปรเซสนะคะใช้ไป 116.25 กรัมค่ะแล้วก็เปลี่ยนฟิลาเมนต์ทั้งหมด209ครั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันเปลี่ยนถึง209ครั้งนะคะและในนี้ก็แสดงเวลาที่ใช้ค่ะก็คือเวลาเตรียมเนี่ย6นาทีนะคะเวลาถ่ายไทม์แลปอีก5นาทีนะคะแล้วก็โมเดลปริ้นเนี่ย7ชั่วโมงค่ะทุกคนรวมทั้งหมดนะคะงานชิ้นนี้เพลทนี้ใช้เวลา8ชั่วโมง2นาทีค่ะเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงปริ้นนานขนาดนี้นะคะเรามาดูการสไลด์ค่ะอันนี้คือการแสดงเลเยอร์ตั้งแต่เลเยอร์ที่1จนถึงเลเยอร์ที่214นะคะก็จะเห็นหมดเลยว่ามันมีการทำงานยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของเครื่องพิมพ์นะคะหัวพิมพ์เนาะมันก็จะแสดงอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่สุดท้ายของเลเยอร์ที่1จนมาถึงโอเคการเริ่มต้นอันแรกเนี่ยมันจะปริ้นตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็จะสร้างผนังนะคะ2รอบนะคะเป็นค่า default เนาะแล้วก็จะปริ้นลายนี้นะคะ
ไปจนหมดแล้วก็สร้างผนังของตัวโดนัทนะคะเสร็จแล้วนี่ก็จะโอเคไปเคลียร์ที่ปริ้น1 รอบนะคะอันนี้ก็จะคือสีแดงยังใช้สีแดงอยู่นะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีดำค่ะทุกคนอันนี้คือเปลี่ยน1 รอบใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมาปริ้นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะกล่องสี่เหลี่ยมปริ้นฐานวงกลมเพราะว่าใช้สีดำเหมือนกันในเลเยอร์ที่1มันก็เลยปริ้น3 สิ่งนี้ให้ครบก่อนแล้วมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นฟิลาเมนต์สีขาวนะคะซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาก็คือมันจะเอาเส้นสีดำที่อยู่ในหัวปริ้นออกไปให้หมดนะคะแล้วโหลดเส้นสีขาวเข้ามาแล้วก็มาเคลียร์หัวปริ้นที่ตรงทาวเวอร์นะคะเคลียร์แบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาพิมพ์ที่งานปริ้นของเราก็เขียนไปเรื่อยๆจนครบเลเยอร์ที่1นะคะทุกคนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเลเยอร์ที่2ค่ะเลเยอร์ที่2ก็ปริ้นสีอะไรก่อนปริ้นสีขาวก่อนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะเสร็จปุ๊บก็มาปริ้นสีแดงคือการที่เราใส่ชิ้นงานหลายๆสีในเพลทเดียวนะคะมันก็จะมีการปริ้นแบบนี้แหละเพราะว่ามันจะคิดตามเลเยอร์นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้มันเป็นปริ้นตามอ็อบเจกต์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาแก้ไขไฟล์กันทีนี้ทุกคนก็จะมองภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนฟิลาเมนต์209 ครั้งแบบนี้นะคะถ้าเราอยากให้มันประหยัดเวลาลงนะคะเราต้องเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าค่ะอย่างเช่นเราอาจจะเปลี่ยนย้ายวัตถุสีดำนะคะไปไว้เพลทเดียวกันเพื่อทำการปริ้นรอบเดียวสีขาวก็ปริ้นรอบเดียวสีแดงก็ปริ้นรอบเดียวก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเปลี่ยนการปริ้น by layer ให้เป็น by object ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่งค่านะคะก็คือสามารถกดตรง global ตรงนี้ได้นะคะอันนี้เนี่ยให้มาที่ special mode ค่ะตรง print sequence นะคะปามจะเปลี่ยนเป็น by object ค่ะตอนนี้นะคะที่ใช้โหมด by layer เนี่ยใช้เวลา8 ชั่วโมง 2 นาทีเรามาดูกันว่า by object จะใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้บอกเลยนะคะว่าถ้าเราปริ้น by object เนี่ยมันจะไม่สามารถ time lapse แบบ traditional ได้นะอยากจะปริ้น by object อยู่ไหมนะคะก็คือกด yes เนาะอันนี้มีบอกว่าโอเค Cylinder มันใกล้เกินไปนะคะก็มีปัญหานะคะอันนี้ error นะคะเดี๋ยวปามจะต้องขยับตัว Cylinder หรือว่าทรงกลมนี้นะคะออกมาเพราะว่า2 วัตถุนี้มันไม่ได้เป็นวัตถุชิ้นเดียวกันปามแค่ขยับให้มันใกล้กันเฉยๆตรงนี้นะคะจะขยับอะไรไม่ได้นะคะต้องกลับไปที่หน้า prepare ค่ะทีนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะว่าเราต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันคิด by object แล้วหัวพิมพ์เนี่ยมันก็มีขนาดประมาณหนึ่งใช่ไหมคะมันไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปทะลุทะลวงได้เล็กขนาดนั้นนะคะเราอาจจะต้องมีการจัดเพลทใหม่ค่ะปั๊มใช้ประมาณนี้นะคะลองดูก่อนไม่ได้กดที่จะวางตรงนี้ไว้ไม่ได้ดูที่หน้าเอาตรงนี้ก็นี่เราไม่ได้ไม่ได้เอาทำเขียนอีกตรงนี้ไม่ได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 ้เดี๋ยวไล่ที่ไหนไล่ด้วยไม่ต้องเปิดด้วยเดี๋ยวก็จะไล่ไม่ได้ก็ได้เลยก็ได้โอเคไม่ได้โอเคไม่ได้อย่าเลยเอาเลยก่อนนะไม่ได้ว่าเพื่อนยังไม่ได้ความเลื่อนตัวนี้นะคะไปอีกเพจหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นตัวเดโมก่อนเนาะทีนี้กด Slice All ได้นะคะปัญหานี้คือมันหนาไม่พอนะคะก็คือวัตถุมันจมอยู่ที่พื้นนะคะปามก็จะไปหน้า Prepare แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ Auto Orient ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาบนแผ่นนะคะทั้งหมดเนี่ยในนี้บอกว่าใช้เวลาเพลท1 30 นาทีนะคะแล้วก็เพลท2 3 ชั่วโมงและเพลท3 15 นาทีนะคะรวมทั้งหมด4 ชั่วโมง 14 นาทีซึ่งต่างจากตอนที่เรารวมทุกอย่างไปในเพลทเดียวกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานของแต่ละเพลทกันค่ะมาดูเพลทแรกนะคะ
มาดูที่ดีเทลกันค่ะตัว slicing resource บอกว่าฟิลาเมนต์นี้นะคะคือเบอร์4แล้วก็ใช้ทั้งหมด6กรัม68ใช้ทั้งหมด 6.68 กรัมนะคะไม่มีการเปลี่ยนฟิลาเมนต์เลยนะคะเป็น0เวลาที่ใช้ในการพิมพ์ทั้งหมดคือ30นาที20วินาทีค่ะมาดูเพลท2ค่ะเพลท2เนี่ยก็ยังจะมีหลายสีอยู่นะคะในนี้บอกว่าการใช้ material ทั้งหมดนะคะสีแดงการใช้ material ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นตามนี้นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนฟิลาเมนต์ทั้งหมด93ครั้งค่ะตรงนี้นะคะมันก็จะเริ่มปริ้นที่วัตถุทรงกลวยนะคะให้เสร็จแล้วก็ไปสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็เปลี่ยนฟิลาเมนต์1รอบค่ะอันนี้ก็คือยังเปลี่ยนแค่รอบเดียวอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าการปริ้นแบบนี้ค่ะทุกคนมันก็จะเปลี่ยนแบบโอเคปริ้นสีดำนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะจากนั้นก็เริ่มสีแดงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมี2 material ใน1 layer ด้วยกันค่ะมันเลยทำการเปลี่ยนทุกๆ1ครั้งใน1 layer ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะไปจนสุดนะคะก็คือเปลี่ยน93ครั้งอันนี้ใช้3ชั่วโมง29นาทีค่ะเพจ3ก็ทุกคนน่าจะเดากันได้ง่ายนะคะเพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนฟิลาเมนต์นะแล้วก็ใช้15นาทีค่ะทุกคนกลับมาดูที่เพจที่1ค่ะอยากให้ดูตรงวัตถุทรงกลมนี้นะคะเราจะสามารถเล่นอะไรได้บ้างก็คือให้ไปที่หน้า Strength ค่ะตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเราพรีวิวดูตรงนี้เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบอยู่1คือ wall นะคะก็คือผนังนะคะผนังของเส้นนะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่การตั้งค่าค่ะแต่ว่าตัว default เนี่ยเขาจะให้มา2นะคะถ้าหากว่าเราอยากให้วัตถุเนี่ยมีความหนาของ wall หรือผนังมากขึ้นนะคะก็ต้องมาเพิ่มที่ตรงนี้ค่ะถ้าปั๊มกดเป็น4นะคะแล้วก็กด slice plate ไปเนี่ยมันก็จะปริ้น4รอบด้วยกันค่ะทุกคนก่อนที่จะปริ้น infill นะคะในเลเยอร์นั้นๆ infill ก็คือส่วนที่จะมาทำให้ตัววัตถุเนี่ยมีความแน่นค่ะก็คือตอนนี้มันเป็นลายตารางอยู่ใช่ไหมคะก็คือลายกริดเนาะ infill ก็คือตรงนี้นะคะมันเลื่อนลงมาตรงแท็บ strength นะคะจะมีแท็บที่ชื่อว่า spare infill ค่ะตอนนี้เนี่ยความหนา default ก็คือ 15% ถ้าปาล์มอยากให้มันหนาขึ้นเป็น20นะคะก็คือใส่ตรงนี้แล้วก็กดสไลด์อีกครั้งหนึ่งค่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนนอกจากเราจะเพิ่มความหนาได้แล้วนะคะเราสามารถเปลี่ยนแพทเทิร์นได้ด้วยค่ะสมมุติเราอยากให้มันเป็นลายรังผึ้งนะคะหรือว่าฮันนี่โคมเนี่ยก็กดไปแล้วก็สไลด์อีกรอบหนึ่งค่ะทุกๆการตั้งค่านะคะมันจะไม่โชว์จนกว่าเราจะกดปุ่มสไลด์นะคะคือโปรแกรมมันจะต้องคำนวณอย่างเงี้ยทุกๆครั้งเลยนะคะเวลาเราทำเนาะส่วนด้านบนนะคะทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นลายแบบเขาเรียกว่าลายอะไรนะโมโนทอนิกนะคะอันนี้คือ top surface นะคะส่วนถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะเราสามารถเปลี่ยนแพทเทิร์นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลายนี้นะคะเราลองกดดีกว่าว่ามันออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะหรือถ้าเป็นแบบลายนี้นะคะไม่รู้เหมือนเขาวงกดนะคะลองกดเข้าไปเราก็จะได้ลายนี้ค่ะที่เป็นตัว top surface และส่วนข้างล่างที่เป็น bottom surface นะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันคือตอนนี้เวลาเครื่องปริ้นมันลงเลเยอร์แรกนะคะเราจะได้ลายนี้ bottom surface ก็เปลี่ยนตรงข้างล่างนี้ค่ะถ้าปาล์มอยากได้ลายแบบเหมือนใยแมงมุมนะคะกดสไลด์เข้าไปมันก็จะปริ้นลายนี้นะคะซึ่งการปริ้นแต่ละลายเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่ไม่เท่ากันค่ะอย่างถ้ามีดีเทลเยอะอย่างนี้นะคะมันก็อาจจะต้องแบบค่อยๆปริ้นไปทีละบล็อกนะคะนี่แหละค่ะการตั้งค่าพวก bottom แล้วก็ top surface ก็จะประมาณนี้ค่ะส่วนค่าอื่นๆนะคะปาล์มไม่ค่อยได้ตั้งค่าเท่าไหร่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นครอบคลุมการใช้งานพื้นฐานของการใช้ Bamboo Studio แล้วค่ะส่วนค่าอื่นๆถ้าเราอยากให้พื้นผิวมันดูเป็นอะไรที่ไม่เรียบๆนะคะเราก็สามารถที่จะกด Fuzzy Skin ได้นะคะอันนี้ปาล์มยังไม่ได้ลองเยอะนะคะแต่ว่าก็น่าสนใจนะคะที่ผลลัพธ์มันก็จะเป็นการเรียงเส้นแบบนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่ามันมีความขรุขระที่อยู่บนพื้นผิวข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะสร้าง texture ในงานพิมพ์ของเราได้เช่นกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นแท็บ preview นะคะว่ามันแสดงผลแบบไหนแล้วก็ใช้เวลาพิมพ์เท่าไหร่นะคะแท็บถัดมานะคะก็คือแท็บ device ค่ะแท็บนี้จะแสดงสถานะของเครื่องพิมพ์ค่ะเราสามารถเช็คการทำงานของเครื่องพิมพ์แล้วก็สถานะของมันได้จากที่นี่นะคะเราลองกดปุ่มเล็กๆตรงนี้ดูค่ะมันก็จะโชว์กล้อง time lapse ที่ติดอยู่ที่ตัวเครื่องพิมพ์นะคะแบบเรียลไทม์เลยนะคะก็ของปาล์มตั้งเป็นมุมนี้ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยถ้ากด stop ก็ไม่เห็นแล้วนะคะเป็นกล้องอันนี้ก็จะแสดงอุณหภูมิของเครื่องในตอนนี้ค่ะสามารถคอนโทรลการทำงานของเครื่องพิมพ์ได้ค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าปาล์มอยากย้ายหัวพิมพ์เนี่ยมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะปาล์มต้องกดแกน x ค่ะก็จะกดบวก x นะคะกด go home นะคะเขาแนะนำให้กด go home เครื่องพิมพ์เนี่ยก็จะขยับนะคะซึ่งกล้องเนี่ยมันติดอยู่กับตัวแกนที่พิมพ์ที่อยู่ทางซ้ายนะคะมันก็จะขยับแล้วเราก็จะเห็นการทำงานของเครื่องพิมพ์ค่ะแท็บถัดมานะคะคือแท็บโปรเจกต์อันนี้เนี่ยเราไม่ได้โหลดไฟล์ไหนมามันก็เลยไม่ได้มีตัว information ของโมเดลค่ะเดี๋ยวเราจะลองโหลดไฟล์เข้ามาในคลิปถัดๆไปนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะแท็บสุดท้ายค่ะคือ calibration อันนี้เนี่ยเอาไว้ calibrate ของการไหลของฟิลาเมนต์ค่ะทุกคนเวลาเราปรับในตัว prepare นะคะเราอาจจะมีการพิมพ์ที่ออกมาแล้วได้ผลแบบนี้นะคะเขาก็จะมีภาพ before after นะคะให้เรากดปุ่ม auto calibration ตรงนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครอยากจะแมนนวลนะคะก็สามารถทำได้แล้วก็สามารถดูข้อมูลอื่นๆของการ calibrate ได้ด้วยที่วิกินี้ค่ะคลิกตรงนี้มันก็จะมีคู่มือการใช้งานขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถกดตามได้นะคะเขาก็จะมีบอกว่าค่าแบบไหนถึงจะดีแล้วก็ค่าแบบไหนที่มันน้อยหรือว่าที่มันมากเกินไปค่ะอันถัดมาก็จะเป็น flow rate ค่ะ flow rate ก็จะเป็นการไหลของฟิลาเมนต์ค่ะอันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าถ้าหากว่ามันไหลมากเกินไปเนี่ยคุณภาพการพิมพ์ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะแต่ถ้าไหลน้อยเกินไปก็จะเป็นดูแบบนี้นะคะเราก็ต้องการหาค่ากลางค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถทำได้ด้วยการ manual calibration ค่ะก็สามารถกดวิกิตรงนี้เพื่อดูข้อมูลได้เช่นกันค่ะทุกคนโอเคนะคะขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเรามาทำพวงกุญแจน่ารักกันดีกว่าค่ะตอนมาทำพวงกุญแจที่เป็นชื่อช่องแล้วกันนะคะเอาเป็นชื่อ Palm Journeys นะคะPalm อันนี้ดีกว่าปาล์มสร้างเพลทพวงกุญแจก่อนดีกว่าด้วยการคลิกขวานะคะแล้วก็เลือกคิวบ์นะคะเลือกคิวบ์แล้วปาล์มก็จะอยากได้ขนาดประมาณ6เซนติเมตรนะคะก็จะเป็น60มิลลิเมตรเนาะแล้วก็ y ก็น่าจะประมาณ4เซนนะคะแล้วก็ไม่น่าพอนะคะเอา30เซนนะคะแล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ3มิลลิเมตรค่ะประมาณนี้ปั๊มก็จะเจาะรูนะคะเพื่อที่จะเอาใส่กุญแจนะคะคลิกที่ตัว Object ตรงนี้แล้วก็เลือก Add Negative Part ค่ะ Add Negative Part คือการที่จะ modify ให้ตัววัตถุ Cube เนี่ยหายไปนะคะปั๊มก็จะเลือก Cylinder นะคะอันนี้ก็จะเลื่อนมาก็ต้องค่อยๆนะคะอันนี้เหมือนจะใหญ่ไปนะคะอยากตัดแค่ประมาณ4มิลลิเมตรค่ะอันนี้เป็น translate นะคะไม่ใช่ต้องกดที่ scale นะคะ4มิลแล้วก็4มิลนะคะโดยที่ให้ตรงนี้มันมาตัดกับตัวแผ่นนะคะมันต้องลงข้างล่างโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะ
คือการสร้างวัตถุเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำโค้งมนได้นะคะอาจจะต้องไปสร้างจากโปรแกรมข้างนอกนะคะแล้วก็ค่อยเอาเข้ามาแต่ว่าแบบฝึกหัดนี้เนี่ยอยากจะลองทำแบบง่ายๆก่อนนะคะโอเคบามกดตัดแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้กดสไลด์ค่ะโอเคประมาณนี้แล้วปามจะเอาตัวหนังสือปามเจอร์นี่นะคะไปวางตรงแผ่นนะคะถ้าปามสร้างวัตถุเนี่ยออกมาก่อนโดยที่ไม่ผ่านการแอดพาธนะคะมันจะเข้าไปรวมกันไม่ได้ค่ะมันก็จะแบบไม่สามารถคิดเป็นวัตถุเดียวกันได้นะคะปามก็จะลบไปก่อนอันนี้ขอเปลี่ยนฟิลาเมนต์เป็นสีขาวนะคะด้วยการคลิกขวาเนาะจะได้มองเห็นชัดๆในการที่เราจะเพิ่มตัวหนังสือเข้าไปนะคะมันจะต้องทำการแอดพาธเพื่อที่จะให้ตัวหนังสือวางอยู่บนเพลทนี้นะคะแผ่นนี้เนี่ยเราทำได้ด้วยการคลิกขวานะคะก็คือกด add path แต่ในนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวหนังสือให้เราเลือกเลยนะคะมันจะมีแต่ SVG ซึ่งเราอาจจะต้องเข้าไปทำ SVG ที่เป็นไฟล์เวกเตอร์แล้วก็เอาเข้ามานะคะแต่มันซับซ้อนเกินไปค่ะวิธีแก้ก็คือเรากดปุ่มที่คิวอันนี้เสร็จแล้วนะคะก็มากดที่ตัว text ตรงนี้ได้เลยค่ะมันก็จะสามารถ detect ได้เลยว่าตัวหนังสือนี้จะต้องอยู่บนเพลทนี้นะคะปามก็เปลี่ยนชื่อปาม Journeys นะคะอันนี้คือตัวหนังสือใหญ่ไปนะคะมันลงไปอยู่ข้างล่างเลยเนาะปามก็จะลดไซส์นิดนึงนะคะเอาสักประมาณ6มิลก็ดูงั้นปามต้องขยายตัวเพลทละเพราะว่าไม่งั้นมันจะปินไม่ได้นะคะมันจะเล็กเกินไปก็ไปที่ Cube นะคะแล้วก็เลือก Scale ประมาณนี้แล้วก็ Text ตรงนี้นะคะก็คลิกที่ Text แล้วก็ Text Gap โอเคดีขึ้นนะคะเราเอาตัวบางนิดนึงนะคะแต่ไอตัวรูที่เราเจาะไว้นะคะมันไม่ยอมไปตามนะคะเราก็เลยต้องกด Cylinder อีกรอบนึงแล้วก็เลื่อนนะคะให้มันอยู่ประมาณนี้ตัวหนังสือเนี่ยบางรู้สึกว่ามันสูงเกินไปนะคะก็จะปรับให้มันสูงอยู่ที่ประมาณ3มิลนะคะน่าจะพอละอันนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะเอาเป็นสีดำแล้วกันนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะลองสไลด์เพลทดูค่ะทั้งหมดนี้ใช้25นาที32ค่ะด้วยการเปลี่ยนฟิลาเมนต์1รอบนะคะก็คือมันจะทำงานตามนี้เลยปุ๊บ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 พอเราสไลด์ดูนะคะปามรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเล็กไปนะคะปามจะเลื่อนตัววงกลมเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างในนิดนึงก็กลับไปที่ prepare นะคะแล้วก็เลือก cylinder เลือก move นะคะเลื่อนมันลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ slice plate ค่ะทีนี้ปามจะเล่นกับพื้นผิวของสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะที่เป็น top surface นิดนึงเนาะอยากให้มันมีลายแบบที่มันซับซ้อนนะคะก็ไปที่ global นะคะแล้วก็ strength ค่ะอันนี้จะต้องเลือกตัว cube ก่อนนะคะ global เนาะ strength แล้วก็เลือก top surface เป็นลายนี้ละกันนะคะนี่บางก็จะได้แบบนี้เลยส่วน infill เนี่ยปามรู้สึกว่าพวงกุญแจ 15% เนี่ยมันอาจจะเยอะไปนะคะปามขอลดเป็นแค่ 10% ก็พอค่ะกดสไลด์ใหม่อีกรอบนึงนะคะก็จะโชว์ผลลัพธ์เนาะประมาณนี้โอเคนะคะเดี๋ยวปามจะลองปริ้นดูค่ะแล้วก็กดปุ่ม print plate ค่ะตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าภาพรวมของการพิมพ์งานชิ้นนี้เนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะคะอย่างเช่นใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้ฟิลาเมนต์เท่าไหร่ถ้าไม่ตรงกันนะคะก็คือให้กดออกแล้วก็ไปตั้งค่าเพลทให้ถูกต้องนะคะตรงนี้ปามก็จะสามารถเปลี่ยนฟิลาเมนต์ได้ค่ะอย่างเช่นปามเปลี่ยนใจแล้วนะคะไม่อยากได้ฟิลาเมนต์สีดำนะคะ
ก็ใช้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยตรงออปชันข้างล่าง3อันนี้ค่ะอันแรกก็คือ time lapse ค่ะปกติแล้วปั๊มก็จะเปิด time lapse ไว้นะคะอันนี้ปั๊มก็จะใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยถ่ายนะคะแต่ถ้าเราไม่ใช้อุปกรณ์เสริมมันก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอที่เป็นกล้องที่เราเห็นที่ device ค่ะอันที่2ก็คือ auto bed leveling นะคะปั๊มจะเปิดไว้เสมอเลยเพราะว่ามันจะทำให้ระนาบของการพิมพ์เนี่ยมันจะทำให้ระนาบของการพิมพ์เนี่ยตรงค่ะส่วน flow dynamic เนี่ยปั๊มก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างค่ะถ้าเกิดว่ามันตัวงานพิมพ์ในที่เช็คกับ calibration แล้วมันไม่มีปัญหาปั๊มก็ไม่เปิดค่ะปั๊มก็จะเปิดอยู่2อันนี้นะคะแล้วก็กดปุ่ม Send นะคะตัว Time Lapse นะคะปั๊มจะขอปรับไปกลับไปตั้งค่าอีกอันนึงค่ะก็คือปั๊มจะเลือกเป็นแบบ Smooth นะคะเพราะว่ามันจะได้ผลที่เนียนกว่าก็จะทำการสไลซ์อีกรอบนึงนะคะอันนี้คือใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาเป็น26นาทีค่ะโอเคเดี๋ยวเราปริ้นกันนะคะอันนี้ก็เปิดนะคะเปิดแล้วก็เปลี่ยนสีแดงกดปุ่มเซนส์ค่ะแล้วเจอกันอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ปริ้นออกมานะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะมีความหนา4มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ตัว text ที่ยื่นออกมา3มิลลิเมตรค่ะตรงพื้นผิวที่เล่นเป็นแบบใยแมงมุมนะคะก็จะมีการสะท้อนแสงนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยปั๊มปริ้นด้วยฟิลาเมนต์สีขาวมันเลยไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าไหร่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเรียนรู้โปรแกรม Bamboo Studio แบบเบื้องต้นพร้อมกับนี่ตัวพวงกุญแจนะคะเราสามารถเอาอันเนี้ยไปห้อยกับพวงกุญแจเราแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะก็คุณผู้ชมทำแล้วปริ้นอะไรกันไปบ้างนะคะหรือว่าทำพวงกุญแจอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์บอกปาล์มหน่อยนะคะปาล์มจะดีใจมากเลยที่ทุกคนมาอินเตอร์แอคด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ TD Print ค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ